คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอนไหมผ่านมาหลายรุ่นหลังจากอาดัมและเอวาประชากรมนุษย์เพิ่มทวีคูณบนแผ่นดินโลกพระเจ้าต้องการให้ผู้คนกระจายไปทั่วโลกและปกครองแผ่นดินแต่พวกเขาเพิกเฉยต่อคำสั่งของพระองค์และเริ่มสร้างนครใหญ่ซึ่งมีหอคอยสูงมหึมาเพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเองพระเจ้าจึงทำให้ภาษาของพวกเขาสับสนและทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วโลกมนุษย์กลายเป็นหลายชนชาติที่พูดภาษาต่างกันและนมัสการพระหลายองค์แต่เพราะพวกเขายังคงขัดขืนพระเจ้ายอมมอบชนชาติเหล่านี้แก่วิญญาณชั่วที่กบฏต่อพระองค์ซึ่งคอยรังควานพวกเขาภายหลังพระเจ้าจึงตัดสินใจสร้างชนชาติหนึ่งที่พิเศษซึ่งพระองค์จะปกครองด้วยความชอบธรรมและความดีผ่านทางชนชาตินี้พระองค์จะทำลายความชั่วร้ายและนำความหวังมาสู่ชนชาติอื่นๆบนโลกพระเจ้าได้เลือกชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัมและบอกเขาว่าจงเดินทางออกจากบ้านเกิดของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เห็นแล้วเราจะทำให้ลูกหลานของเจ้ากลายเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ทุกครอบครัวบนแผ่นดินโลกจะได้รับการอวยพรผ่านทางเจ้าตอนนั้นอับราฮัมและภรรยาของเขาชื่อซาราอายุมากแล้วและไม่มีลูกเพราะว่าซาราเป็นหมันอับราฮัมวางใจในพระเจ้าและติดตามพระองค์ไปยังแผ่นดินใหม่ชื่อคานาอันเวลาผ่านไปหลายปีอับราฮัมก็ยังไม่มีลูกชายพระเจ้าจึงสัญญากับเขาว่าเจ้าจะมีลูกชายและลูกหลานของเจ้าจะทวีคูณเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าอีกครั้งที่อับราฮัมวางใจพระเจ้าพระเจ้าจึงถือว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมแต่ซารากลับอดทนรอไม่ไหวเธอผลักดันอับราฮัมให้ไปหลับนอนกับสาวใช้ของเธอเพื่อเขาจะได้มีลูกอับราฮัมก็ยอมและนอนกับสาวใช้พวกเขามีลูกชายด้วยกันนี่ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยแต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลงเพราะซาราและสาวใช้กลายเป็นคู่อริกันวันหนึ่งพระเจ้าปรากฏต่อหน้าอับราฮัมที่กำลังนั่งอยู่หน้าประตูเต็นท์พระองค์ตรัสว่าเราจะกลับมาที่นี่เวลานี้ในปีหน้าเจ้ากับภรรยาของเจ้าจะมีลูกชายด้วยกันพอซาราได้ยินก็หัวเราะและพูดว่าฉันกับสามีแก่จนป่านนี้แล้วฉันหรือจะมีลูกพระเจ้าถามอับราฮัมว่าทำไมซาราจึงหัวเราะและสงสัยในคำสัญญาของพระองค์มีสิ่งใดที่ยากเกินกว่าเราจะทำได้หรือและปีต่อมาเมื่อซารามีอายุ90ปีและอับราฮัมมีอายุ100ปีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นและพระสัญญาของพระเจ้าก็เป็นจริงซาราและอับราฮัมมีลูกชายด้วยกันพวกเขาตั้งชื่อลูกว่าอิสอัคที่แปลว่าเสียงหัวเราะเพราะซาราพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้นำเสียงหัวเราะมาให้ฉันแผนการของพระเจ้าในการอวยพรทุกครอบครัวบนแผ่นดินโลกแสดงให้เห็นถึงลักษณะของพระองค์อย่างไร